concerned that the path that we're on has just been unsuccessful. The president has a view very similar to the view he had when he ran 4 years ago, that a bigger government, spending more, taxing more, regulating more, if you will, trickle-down government would work. That's not the right answer for America. I'll restore the vitality that gets America working again. This is where there's a difference because Governor Romney's Central Economic Plan calls for a $5 trillion tax cut. On top of the extension of the Bush tax cuts, that's another $1 trillion, and $2 trillion in additional military spending that the military hasn't asked for. That's $8 trillion. How we pay for that, reduce the deficit, and make the investments that we need to make without dumping those costs on the middle-class Americans, I think is one of the central questions this campaign. สวัสดีค่ะวันอังคารที่ 6 พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะเราจะได้ประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐอเมริกาค่ะการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้ต้องถือว่าสูสีอย่างมากเลยนะคะระหว่างประธานาธิบดีบารักโอบามาจากพรรคเดโมแครตและมิตต์ รอมนีย์จากพรรครีพับลิกันค่ะแต่สูสีกันแบบนี้สำหรับผู้ติดตามก็สนุกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะวันนี้เราจะคุยกับคุณสุทธิชัยหยุ่นค่ะสวัสดีค่ะคุณสุทธิชัยคุณวินาระครับการโต้วาที3ครั้งที่ผ่านมาระหว่างโอบามากับมิตต์ รอมนีย์เถียงกันโอ้โหเรียกว่าดูเด็ดเผ็ดมันแต่ไปมาเนี่ยจะกลายเป็นคุณแซนดี้หรือเปล่าคะเฮอริเคนแซนดี้หรือเปล่าคะที่กลายเป็นตัวแปรสำคัญการเลือกตั้งครั้งนี้ผมว่าแซนดี้มาช่วยโอบามามากกว่าช่วยรอมนีย์นะถ้าดูภาพหนึ่งเนี่ยเมื่อเช้าวันพฤหัสที่ผมไปดูโอบามาไปตรวจดูสถานที่เกิดเหตุแล้วก็ไปเจอหลายคนที่เป็นเหยื่อของพายุยักษ์ครั้งนี้มีรูปหนึ่งเนี่ยช่างภาพนี่ไม่รู้ว่าโอบามาจ้างมาหรือเปล่ากอดคุณป้าคนหนึ่งเป็นภาพที่แสดงถึงความเป็นผู้นำโอบามาในยามยากจริงๆเพราะว่ารอมนีย์เล่นบทนี้ไม่ได้รอมนีย์เนี่ยก็หลบฉากเหมือนกันคือก็ไม่กล้าหาเสียงเท่าไหร่ก็กลัวว่าถ้าหากไปหาเสียงช่วงนี้จะบอกนี่ถือโอกาสนี่นะขณะที่คนยากลำบากคุณจะมาหาเสียงอะไรแต่ว่าโอบามามีหน้าที่ในฐานะเป็นประธานาธิบดีที่จะต้องไปตรวจที่จะต้องไปให้เห็นว่าเขาเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุและภาพนั้นเนี่ยทั้งสีหน้าตาของทั้งโอบามาและของคุณป้าคนนี้เนี่ยมันได้อารมณ์ของการที่ผู้นำที่เห็นอกเห็นใจคนที่กำลังลำบากลำบน This is something that is heartbreaking for the entire nation and we certainly feel profoundly for all the families whose lives have been upended and are going to be going through some very tough times over the next several days and perhaps several weeks and months. The most important message I have for them is that America is with you. We are standing behind you, and we are going to do everything we can to help you get back on your feet. แล้วยิ่งกว่านั้นนะผู้ว่าของรัฐนิวยอร์กดูโคโมแอนดรูโคโมออกมาแสดงความชื่นชมบอกท่านประธานาธิบดีบัญชาการได้ดีมากและเขาเนี่ยเป็น Republicanหรือว่าจะเป็นผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์ก็เหมือนกันคริสตี้นี่ก็ Republican I have to say the administration, the president himself, and FEMA Administrator Craig Fugate have been outstanding with us so far. We have a great partnership with them, and I want to thank the president personally for his personal attention to them. ผมว่ารอมนี่ต้องโกรธมากเลยว่าทำไมคุณไม่ต้องคุณอาจจะชื่นชมได้แต่คุณไม่ต้องพูดชัดเจนขนาดนั้นเนี่ยแต่ว่าต่างฝ่ายก็ต่างชื่นชมซึ่งกันและกันนะฮะเพราะว่าอย่างตอนโอบามาเดินทางไปที่นิวเจอร์ซีย์ไปสำรวจความเสียหายเนี่ยก็เดินเหมือนกับเดินควงกันไปเลยกับผู้ว่าการรัฐซึ่งอยู่ฝั่ง Republican สนับสนุนมิตต์ รอมนีย์แต่ว่าต่างฝ่ายต่างชื่นชมอีกฝ่ายหนึ่งว่าเราทำงานได้อย่างเข้าขากันแล้วก็ทุกคนก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งฉะนั้นผมเชื่อว่าโอบามาได้คะแนนจากแซนดี้มากกว่ารอมนีย์ในงานนี้เพอร์ฟอร์แมนซ์ของโอบามาเองเนี่ยเป็นการเรียกความเชื่อมั่นว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะคะคนที่เป็น Commander in Chief คนที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ยลงพื้นที่หยุดหาเสียงทันทีเพราะฉะนั้นตรงนี้มันให้กำลังใจคือถ้าเรามองเนี่ยเราก็รู้สึกว่า1มันเป็นการช่วยในแง่ที่ว่ามันชี้ให้เห็นว่าในยามฉุกเฉินผู้นำของคุณอยู่กับคุณ2ถ้าเห็นวิธีการจัดการของโอบามากับแซนดี้จะชัดเจนเลยว่าฟีมานะคะคือฝ่ายที่เป็น Federal Emergency Management เนี่ยทำงานโดยตรงกับประธานาธิบดีถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อเกิดแคทรีนาตอนบุชเป็นนี่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ3ถ้าเห็นเนี่ยก็จะเห็นได้เช่นกันว่ารัฐที่เคยเป็นศัตรูหรือเคยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะคะอย่าง Governor ของนิวเจอร์ซีย์และใครต่อใครก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงบวก
กับโอบามาทั้งสิ้นในวิธีการทำงานในรอบ3วันที่ผ่านมาอันนี้บวกแต่ลบคืออะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความเสียหายคุณจะจัดการเขตเลือกตั้งคุณจะฟื้นกำลังใจให้คนมาลงคะแนนเสียงให้คุณได้ทันหรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นเพราะว่าโอบามาเนี่ยขึ้นอยู่กับฐานเสียงและขึ้นอยู่กับการลงคะแนนของคนถ้าคนอเมริกันไม่ออกมาลงคะแนนมากเนี่ยโอบามามีสิทธิ์ที่จะสูญเสียตรงนี้แต่ถ้าถามว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเป็น positive impact ต่อประธานาธิบดีคนปัจจุบันไม่แน่นอนเลยอย่างนี้รอมนี่ก็ตกที่นั่งลำบากแล้วสิคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้โตวาทีครั้งที่1นี่โอ้โหออกมาดูโดดเด่นมากเลยแล้วก็ทำให้คะแนนเนี่ยคือไล่บี้โอบามามาจนบางครั้งเนี่ยบางโพลนะคะคือให้คะแนนรอมนี่เนี่ยนำด้วยซ้ำในบางจังหวะใช่ครับตอนนี้รอมนี่ก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องมาดีเบตอย่างเดียวนะถ้าไม่มีแซนดี้เนี่ยนะดีเบต3 ครั้งเนี่ยคะแนนเฉลี่ยบวกลบคูณหารสูสีฉะนั้นโอบามาเนี่ยหนักใจมากเลยครับก่อนที่เจ้าซูเปอร์สตอร์มแซนดี้จะมาและซูเปอร์สตอร์มแซนดี้มานี่มันก็พลิกความรู้สึกอารมณ์ฉะนั้นคนอาจจะลืมเรื่องดีเบตไปแล้วก็ได้ตอนนี้ดูว่าในยามวิกฤตเนี่ยใครเป็นผู้นำได้ดีกว่าแต่นั่นก็แค่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐไหมคะที่เหลือเขาก็ไม่ได้โดนแซนดี้แต่เขามีผลไงเพราะเขาดูทีวีเขาติดตามว่าตกลงใครเนี่ยดูแลปัญหานี้ได้มากกว่ากันผมเชื่อว่ามันมีผลต่อรัฐอื่นๆด้วยถึงแม้ว่ารัฐเหล่านั้นจะไม่อยู่ในเส้นทางของแซนดี้ก็ตามแต่นั่นก็อาจจะเป็นแค่ช่วง 2-3 วันนะครับเพราะว่ามันยังเหลืออีก 2-3 วันผมว่าช่วงเนี้ยสุดท้ายของโค้งสุดท้ายเนี่ย 2-3 วันเนี่ยจะมีผลมากมันก็อยู่ที่ว่า2คนเนี่ยโผล่มาจากวิกฤตคราวนี้แล้วมาหาเสียงอย่างไรจะพูดจาประเด็นอะไรอย่างไรเนี่ย3 วันสุดท้ายเนี่ยจะทำให้ undecided voters คนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยตัดสินใจได้ชัดเจนขึ้นในช่วง 2-3 วันสุดท้ายตามปกติผู้สมัครจากพรรคเดโมแครตเนี่ยจะชนะได้ก็ต่อเมื่อคนไปเลือกตั้งมากเนื่องจากคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งคือ registered voters เนี่ยจำนวนเดโมแครตมากกว่า Republican แต่พวกเดโมแครตเนี่ยเรียกว่าถ้าอากาศไม่ดีไม่ไปคือถ้าไม่สะดวกก็ไม่ไปหรือถ้าไฟฟ้าดับศูนย์เลือกตั้งที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ก็จะมีปัญหาอีกเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันกระทบกระเทือนคือคนที่ไปฟังแคนดิเดตทั้งโอบามาและรอมนี่ถ้าอากาศไม่ดีก็ไม่ไปฟังแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ยังไงหัวใจใหญ่ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจไหมคะคุณสุทธิชัยแน่นอนครับทุกครั้งมันก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักนั่นแหละแต่ว่าไอ้เศรษฐกิจนี่มันก็แล้วแต่ว่าใครจะดึงประเด็นอะไรเข้ามาเพราะว่าต่างประเทศมันก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจเช่นเรื่องแย่งงานเอาซอร์สเอาโรงงานนี้เอาจ้างงานอินเดียไปจีนผลิตมากขึ้นมันก็ทำให้ในนี้คนตกงานเยอะนโยบายต่างประเทศก็มาเกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่แต่ครั้งนี้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยไม่ดีอัตราการว่างงานนี่อยู่ที่ประมาณ8หรือไม่ก็7ปลายๆแล้วแต่มาเถียงกัน 7.8 หรือ8นี่เถียงกันใหญ่เลยก็อยู่ที่ประมาณนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากมันก็เลยกลายเป็นหัวข้อใหญ่เลยไหมฮะนโยบายต่างประเทศอะไรคนอาจจะไม่ฟังขอฟังตรงนี้ก่อนตกงานอยู่เรื่องตกงาน2คือเรื่องรักษาโรคเรื่องรัฐช่วยคุณเท่าไหร่ที่เรียกโอบามาแคร์เนี่ยนะคือไอ้ health care เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าคนป่วยเนี่ยต้องผ่าตัดบ้างต้องเข้าไปอยู่นานบ้างเนี่ยทำยังไงถ้าคุณไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยนะที่อเมริกาคุณตายเลยนะคุณเจ๊งเลยนะถ้าคุณต้องไปผ่าตัดแล้วเขาก็ถามคุณว่าคุณมีประกันอะไรอ่ะเขาไม่ผ่าคุณนะถ้าคุณไม่มี1เอาการคล้ายๆกับของเราอ่ะสวัสดิการสังคมเราออกมามีอย่างเงี้ยเขาทำให้ฉะนั้นเรื่องนโยบายประกันสุขภาพกับนโยบายเศรษฐกิจเรื่องสร้างงานเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งอันดับ3คือเรื่องการศึกษาว่าจะให้ทุนการศึกษาเด็กเรียนฟรีไม่มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนโยบายให้เด็กกู้เพื่อไปเรียนมหาวิทยาลัยต่างๆนานาก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเด็กอายุ18ก็โหวตได้แล้วนี่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับเงินทองในกระเป๋าเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน And kids across this country are going to recognize we're bringing back an economy. It's not going to be like the last 4 years. The middle class has been crushed over the last 4 years, and jobs have been too scarce. I know what it takes to bring them back, and I'm going to do that and make sure when you graduate. When do you graduate? 2014. When you come out in 2014, I presume I'm going to be president. I'm going to make sure you get a job. Thanks, Jeremy. Yeah, you bet. I think what grows the economy is when you get that tax credit that we put in place for your kids going to college. So we just have a different theory. And when Governor Romney stands here after a year of campaigning
when during a Republican primary he stood on stage and said, I'm going to give tax cuts. He didn't say tax rate cuts, he said tax cuts to everybody, including the top 1%. You should believe him, because that's been his history. And that's exactly the kind of top-down economics that is not going to work if we want a strong middle class and an economy that's thriving for everybody.